ครับหมายนี้นกกระทานะครับเสียงนกป่านะครับเข้ามา2 ตัวครับเดี๋ยวเรามาดูกันตัวหนึ่งเงียบไปแล้วครับขันอีกตัวไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาดูกันครับนกป่ายังขันอยู่นะครับอีกตัวหนึ่งเงียบไปแล้วครับเสียงเงียบครับอีกตัวหนึ่งไม่มาขันอยู่นู่นมาดูกันหลบแล้วน่าจะเห็นผมแล้วอีกตัวถ่ายครับใส่ไม่กี่หลังเอาครับท่านโดนครับนี่ครับโน้นครับผมเก็บ1 แต้มครับเย็นนี้ครับสบายเหนื่อยโอเคครับ